อนออกเดินทางเพื่อความชัวร์นะพอดีมุกเมื่อกี้ใช้แบตเตอรี่แบบการเซต GPS เยอะนะคะเพื่อความชัวร์ก็เลยชาร์จทิ้งไว้สักหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกทริปอันนี้มุกก็เตรียมแหลกน้ำมันอะไรเรียบร้อยแต่ยังไม่เติมน้ำมันลงในถังนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลากลำบากมันหนักไม่ดีเตรียมเชือกเตรียมอะไรเรียบร้อยYou're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me